สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักบอนซีทุกท่านนะคะแล้วก็ท่านที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ช่องแม่แยกบ้านสวนนะคะวันนี้เอาบอนซีปีกินรีนะคะมาเปิดตัวให้ชมนะคะใบยาวๆใบแหลมเลยนะคะนี่อันนี้เป็นบอนโกโตใหญ่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะอย่างสวยงามเลยนะคะนี่กอนี้กำลังแตกพุ่มแตกกอเขาสวยเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะบอนสีปีกินารีสวยเลยนะคะข้างใบขอบเขียวพริ้วนะคะกระดูกแดงพื้นแดงนะคะก้านเป็นสีเขียวนี่ดูแต่กอเยอะมากเลยนะคะอันนี้เลี้ยงตอนแรกก็เลี้ยงอยู่ในแดดทีนี้ย้ายเข้ามาร่มพอร่มมากก็เริ่มจะยาวนะคะอยากจะบอกว่าการเลี้ยงบอนสีนะคะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะแม่ใหญ่แอ๊กอยากจะถ่ายทอดว่าการเลี้ยงบอนสีแบบบ้านๆแบบแม่ใหญ่แอ๊กเนี่ยเพียงแค่เราใช้วัสดุธรรมชาติดินธรรมชาตินั่นแหละเอามาปลูกก็สวยได้นะคะอยากจะบอกว่าการปลูกบอนสีไม่ได้ลงทุนอะไรมากเลยนะเพียงแค่เรามีบอนสีแล้วเราก็หาเก็บเอาดินตามใต้ร่มไม้เอาใบไม้ผูนั่นแหละนะคะมาเป็นวัสดุปลูกหลายๆคนถามว่าใช้ดินอะไรปลูกบอกสูตรดินหน่อยนะคะมันก็มีดินหลายๆอย่างที่วัสดุปลูกหลายๆอย่างที่นำมาปลูกนะคะบางครั้งแม่ใหญ่แอ๊กแรกๆก็ใช้เปลือกมะพร้าวบ้างขุยมะพร้าวบ้างนะคะผสมกับดินกับปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกเนี่ยบ้านเราพอมีอยู่นะคะตามบ้านนอกข้าวนาอย่างแม่ใหญ่แอ๊กเนี่ยนะคะถ้าในเมืองนะคะก็ไปซื้อได้ในร้านขายต้นไม้ต่างๆนะถามเขาก็จะแนะนำให้แต่บ้านนอกบ้านนาอย่างแม่ใหญ่แอ๊กนี่นะคะใช้ดินธรรมดาตามร่มไม้ชายคานะคะขูดเอาหน้าดินบางๆก็ได้แล้วกระถางหนึ่งนะคะเอามาปลูกเนี่ยอันนี้ให้ดูกวนอูนี่กวนอูนี่ยิ่งโตยิ่งใหญ่เห็นไหมคล้ายกับปีกินรีเลยนะถ้าไม่รู้จักจริงๆนี่เอามาหลอกขายแม่ใหญ่แอ๊กก็จะเชื่อนะว่าเป็นปีกินรีเนี่ยอันนี้คือใบใหม่มานี่ยังไม่ได้กางเต็มที่ยังจะยืดก้านยังจะยาวไปอีกมากใบก็ยังจะขยายไปอีกเยอะเลยนะคะใหญ่นะคะเหมือนกับนี่แหละนะคะเห็นนะอันนี้ก็นี่มันอยู่ใกล้กันถ้าเอามาใกล้ๆกันคล้ายๆกับกวนอูคล้ายๆกับปีกินรีมากนะคะเนี่ยกวนอูอันนี้คือกวนอูที่สวยโตเต็มที่แล้วนะรอเวลาแตกกออย่างเต็มที่ก็อยากจะบอกว่าที่ถ่ายทอดมาเนี่ยนะอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าการเลี้ยงบอนสีมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดสิ่งที่สำคัญก็คือดินวัสดุปลูกนะคะขอให้เป็นธรรมชาติมากๆนะคะดินปลูกก็ไม่แน่นนะคะถ้ามันแน่นมากก็เอาออกมาแล้วก็หาอะไรที่มาผสมและให้มันโครงเคลงสักนิดหนึ่งนะคะอย่างเช่นแม่ใหญ่ก็จะแก้ปัญหาถ้าพื้นกระถางมันรั่วมันรูกว้างก็จะใช้โฟมบ้างเปลือกมะพร้าวบ้างนะคะวางก้นกระถางอุดรอยรั่วอันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะไม่ให้ดินมันไหลออกมาก็ใช้ใบไม้แห้งๆนี่แหละนะใบไม้ผุๆเนี่ยผสมกับดินปลูกได้นะคะถ้ามีปุ๋ยข้อก็ใส่นิดหน่อยไอ้ที่เขาบอกว่าอย่าใส่นะขี้วัวขี้ควายมันเค็มนะเราคนปลูกใหม่เรายังไม่รู้คำว่าเค็มแต่ท้องพ่อท้องแม่เกิดมาเห็นบ้านนอกบ้านนานะคะตาสีตาสาทำไร่ทำนามาปลูกพืชสวนมาแต่ก่อนเราก็อาศัยปุ๋ยข้อนะคะแต่ถ้าเรามาใส่กับต้นไม้ต้นเล็กๆแบบนี้บอกได้เลยว่าอย่าใส่เยอะช้อนเดียวนานๆใส่ครั้ง
นะแล้วปลูกพืชต้นใหญ่เราจะใส่แค่ปีละครั้งอย่างทํานาก็ใส่แค่ปีละครั้งแค่นั้นเองนะคะเอาปุ๋ยไปใส่อันนี้ถ้าเราจะมาใส่เยอะๆถามเขาว่าใส่อะไรเขาบอกคนโน้นสวยคนนี้สวยเอาอะไรมาใส่มันก็สวยนะคะแต่การที่เขาสวยบางอย่างเขาไม่ได้บอกเราหมดนะคะเขาไม่ได้บอกเราหมดถ้ามันต้นเล็กเราก็ควรจะเปลี่ยนกระถางขยายกระถางให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้รากเดินอาหารกินสะดวกได้ไกลขึ้นเขากำลังจะสร้างหัวถ้าใบมันยุบลงไปนะคะถ้าใบมันยุบลงไปก็อย่าเพิ่งไปกังวลให้เขาได้ยุบลงไปบางต้นหัวแก่จัดเกิดใบมาใบสองใบนี่มันไม่โตสักทีเขาพยายามเลี้ยงหัวพอหัวโตอีกสักหน่อยนะคะเขาเกิดมาแค่ใบดอกเขาก็จะออกมานะคะสิ่งสำคัญก็คือป้องกันไว้ก่อนนั่นก็คือเชื้อโรคเชื้อราทั้งหลายแมลงสัตว์กัดต่อยในพืชนะให้ระวังนะคะถ้ามันมีเยอะมากในดินมันก็มาแทะรากกัดรากของต้นบอนสีมันไม่โตสักทีนะคะนี่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะแม่ใหญ่แอ๊กชอบบอนสีที่สีแดงๆโทนแดงโทนชมพูช่วงนี้จะเน้นเอาประเภทโทนแดงโทนชมพูมาให้ชมแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะอันนี้ก็ลองหามาปลูกลองดูนะคะอันนี้ปลูกประดับบ้านเพียงให้เห็นว่าชอบนั่นเองนะปลูกเพราะชอบนะคะถ้ามีเยอะก็แบ่งขายบ้างนะคะใครอยากได้ก็ทักมานะคะแต่มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะการขายเนี่ยราคาเท่าไหร่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้นเล็กต้นใหญ่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะที่สวนแม่ใหญ่แอ๊กก็ไม่ได้เน้นการขายมากมายนะคะแต่ถ้ามันมีก็พอแบ่งบ้างนะคะนี่แม่ใหญ่แอ๊กชอบว่าปลูกแล้วสองข้างทางเวลาเดินเข้าสวนนี่มันสวยดีนะคะเนี่ยอันนี้ขวดนี่เอามาก็ใส่ปุ๋ยใส่แต่ละครั้งปุ๋ยน้ํานะฮะไม่ได้ใส่เยอะนี่เวลาเดินเข้าสวนเห็นไหมท่านผู้ชมคะสองข้างทางถ้าเราเดินไปนี่เห็นบอนสีมันสวยนะคะลองหามาปลูกลองดูประดับบ้านนะคะเราปลูกสลับสับแซมกับพืชสวนครัวเรานะคะเนี่ยตรงนี้ก็ร้อมต้นผักหวานป่านะคะต้นมะนาวเอาไว้เนี่ยก็สวยโดยธรรมชาติลงมาข้างล่างก็จะเต็มไปด้วยบอนสีนะคะเนี่ยเอาให้ชมวันนี้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เอามาเล่าให้ฟังนะการปลูกบอนสีมันจะสวยบอนสีพื้นบ้านที่เริ่มแรกมาปลูกนะคะต่อไปเราก็เลี้ยงให้มันสวยขึ้นหาบอนสีที่เราชอบเอามานะคะมาเลี้ยงบางต้นก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อบางต้นก็ไม่มีชื่อนี่เห็นไหมเลี้ยงไปนานๆมันสวยงามนะคะถ้ากระถางเล็กก็เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะเห็นไหมเนี่ยไม่ได้เติมปุ๋ยเติมอะไรมากมายแม่ใหญ่แอ๊กจำได้ว่าตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยเท่าที่จำได้ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยมากเลยนะคะแค่กวาดเอาหน้าดินใบไม้ที่แห้งๆผุๆใต้ต้นมะขามใต้ต้นไม้ทั่วไปแม้กระทั่งใต้ต้นมะนาวแม่ใหญ่แอ๊กยังกวาดมาปลูกเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะเนี่ยเลี้ยงให้มันใบใหญ่ก็ดินธรรมชาติเดิมๆนั่นแหละไม่มีจริงๆก็ขูดเอาหน้าดินใต้ร่มไม้ตามท้องร่องอะแหละได้ปุ๋ยคอกนิดๆหน่อยๆแค่ช้อนเดียวเอามาเติมลงแค่นั้นก็สวยแล้วนะคะเนี่ยนี่เป็นลูกไม้นะแย่กระถางไปเห็นไม่ติดแล้วมันไม่ได้ยากโดยเฉพาะเลี้ยงบอนสีหน้าฝนนี่จะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็ง่ายทุกต้นที่แม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงนี่ส่วนใหญ่แล้วน่ะจะอบใส่กระป๋องกระถางกะละมังถังสีนิดๆหน่อยๆ7วัน1สัปดาห์ก็เอาออกมาวางนอกใต้ร่มไม้ชายคาพอได้รับแสงบางต้นนี่ถ้าต้นไหนแข็งแรงก็รับแสงร้อยเลยนะคะแดดร้อยฝนร้อยถ้าฤดูฝนนี่แดดร้อยฝนร้อยนะอย่างต้นนี้นี่เพิ่งจะตัดจอมนะคะแค่ออกมาใหม่ๆมันหมาดเมื่อก่อนนี่กอใหญ่ต้นใหญ่มากเลยนะถ้าใครเคยชมคลิปแม่ใหญ่แอ๊กเป็นประจำเนี่ยเลี้ยงนอกตู้นะคะกอใหญ่มากมันทำให้แตกกอนะคะก็ดินเดิมๆนะคะอยากจะเล่าให้ฟังนะคะเนี่ยเพียงแต่ว่าเราป้องกันให้ดินมันสะอาดก็คือสะอาดก็คือปราศจากเชื้อราปราศจากสัตว์ทั้งหลายนะที่มากัดแทะก้านใบกินยอดเขาก็สวยด้วยปกตินะคะยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งแตกกอเห็นไหมคะเนี่ย
อีกไม่นานก็จะกอใหญ่ก็จะได้ขยายอีกแล้วนะแม่ใหญ่จะเน้นการขยายแยกหน่อกับตัดจอมันจะกอใหญ่นะฮะที่สวนเนี่ยถ้าเราตัดจอมเอาจอมไปเลี้ยงอีกกระถางหนึ่งแล้วอีกกระถางเดิมข้างล่างเดี๋ยวยอดใหม่เขาจะออกมาร้อมรอบนะคะหัวเขานะคะเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้ามันชื้นๆหน่อยใบบอนสีก็จะอวบน้ำนะคะตรงนี้ระวังเชื้อราจะตามมาแม่ใหญ่ก็นิ้นไม่ได้เอาสารเคมีอะไรมาเลี้ยงมาพ่นมากนะคะก็จะเน้นที่เอาเพราะว่าแม่ใหญ่หาได้ตามท้องถิ่นนะในบ้านของตัวเองในหมู่บ้านของตัวเองก็เอาน้ำส้มพันไม้แค่นั้นมาพ่นมาฉีดใส่นะแค่นั้นเองนะคะไล่มดไล่แมลงก็เอากระถางลงไปแช่ในน้ำให้กระถางจมมิดเลยพักสักคืนหนึ่งหรือสองคืนก็ได้ไม่ตายนะคะเดี๋ยวสัตว์ก็จะไตออกมาเองนะคะเราก็เอาค่อยเอาไปทิ้งที่อื่นนะไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีเพราะแม่ใหญ่ก็ไม่กล้าใช้สารเคมีเท่าไหร่นะคะก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ